สวัสดีครับตอนนี้กำลังเดินทางมาอะไรสวัสดีค่ะอยู่กับทีเอลด้วยและเอเลสเป็นเพื่อนที่เอลก็ไม่มีเพื่อน ไม่มีเพื่อนเล่นน้ำเนาะไปเราไปเล่นน้ำกันมาจับมือไหมที่เอลมีน้องที่เอลก็มีน้อง อะไรนะมีน้อง มีน้องที่เอลไม่ได้ทอดเลยนะหาได้นะ2 ปีแล้วน้องที่เอลอยู่ตรงนี้โอเคครับตอนนี้เขาก็ได้เดินทางมาหอดน้ำตกตาตนนะครับเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องเขาไปเบิ่งว่าข้างในมันเป็นยังไงเพราะว่าตอนนี้ให้ข้อมูลหลายประเด็นครับเพราะว่าบ่ฮู้จักข้อมูลว่าความเป็นมาเป็นยังไงนะครับแต่ว่าสิ่งที่เห็นข้างหน้าคือสะพานเดี๋ยวสิพาพี่น้องเขาไปเบิ่งสะพานครับโอ้นี่ท่านใส่ลวดสลิงตัวครับเป็นตัวยึดครับลวดสลิงซื้อไม้ตั้งแต่ไม้อยู่กับเออยู่ข้างในนะครับเอาไว้โอ้เสียวมากเลยครับมันเป็นโยกเยกๆไหมครับนี่ครับเพิ่นใส่ลวดสลิงแขนครับมีเส้นเม้นหลักแล้วก็อันนี้ก็ใส่เส้นชุดนี้ร้องไว้นะครับเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศว่าเป็นยังไงครับเป็นจุดชมวิวครับเนาะโอ้คือดื่มดับเถอะเพื่อได้ไม่แค่ชมวิวเพื่ออย่างครับเพื่อ เป็นยังไงครับเพื่ออย่างไรอะไรโหนลงไปบ่ขึ้นเลยเพื่ออย่างครับเพื่ออย่างไรเพื่ออะไรลูกที่เอาคือน้ำตกไม่รู้ว่าเพื่ออะไรนะรู้สึกว่าเบาะนานจะมีโครงการต่อหรือเฮ็ดมาเพื่อแค่ชมวิวครับกระบอกหูจังน้ำถ้าเขาจะข้ามไปฝั่งคุณมันจะมีสะพานอีกด้านหนึ่งครับเป็นอีกระดับหนึ่งอยู่ทั้งใต้ระดับหนึ่งแต่เนาะเราก็เห็นน้ำตกแล้วครับคุณฟังแต่เสียงเราเนาะเดี๋ยวเขาขึ้นไปทั้งต้นน้ำดีกว่าไปขึ้นไปมองที่เป็นแลนด์มาร์คสำคัญเลยครับมองนี่เป็นปลายน้ำนะครับมองที่ชมวิวไปครับไปเข้าไปเบิ่งตัวน้ำนะครับตอนนี้เขาดีพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งต้นน้ำครับต้นน้ำตกครับอะไรลูกทำอะไรออกกำลังกายเดี๋ยวนะพาลำหน่อยนะโอเคไหมเดินทางไปว่าพร้อมอุดมสมบูรณ์นะครับธรรมศาสตร์เป็นสิ่งที่สวยงามครับเขาควรอนุรักษ์รักษาใส่กันไว้ครับเดี๋ยวพี่น้องเขาไปเบิ้งน้ำตกกันครับเขาก็ได้เดินทางเข้ามาแล้วอะไรครับร้อนไหมจะล้มที่แอลล้มซ้ำไม่ได้เต้นซ้ำไม่เก็บคุบหนูสดชื่นครับบรรยากาศที่นี่ครับสดชื่นมากเลยอินหลานายกำลังมาครับอะไรเหนื่อยป่ะเน็กวิ่งเดี๋ยวไปเจอน้ำตกกับไฮเนื่อยดอกเหลืออีกประมาณ50 เมตรนะครับเพราะว่าสิฮอดต้นน้ำตกครับเที่ยวมาขึ้นมาทางดูอย่าไปอยู่หันด้วยไปมันสิตกเด้อันนี้เป็นศาลาพักเมื่อยครับพี่น้องหรือว่าย้ำห้อนหรือว่าย้ำฝนตกก็พอได้หลบฝนหลบอย่างไรนะครับเนาะอะไรที่เอาเห็นแต่ลุ่มช่างสังเกตจังเลยไป
ครับพี่น้องตอนนี้เขาก็ได้มาหอน้ำตกตาดโตนแล้วนะครับ อันนี้เป็นท่านหินนะครับ นี่คือต้นน้ำนะครับ เป็นที่มาของคำว่าน้ำตกตาดโตนนะครับธรรมชาตินะครับเป็นสิ่งที่สวยงามมากๆเลยล่ะธรรมชาติคือสิ่งที่มนุษย์ไม่สามารถสร้างขึ้นมาเองได้ แต่สิ่งที่มนุษย์สามารถทำได้ก็คือช่วยกันอนุรักษ์ครับพี่น้องเป็นสิงสารสัตว์ต่างๆนะครับมันหาบางอย่างเราเสมอในบ้านเขานะครับเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องเขาไปเบิ่งใกล้ๆกันครับนี่เป็นบรรยากาศสวยๆน้ำตกงามครับครับเดี๋ยวผมสิพาขึ้นไปเบิ่งร้านคำว่าตาดนะครับตาดก็คือหมายถึงร้านครับบ้านผมเอิ้นว่าร้านก็คือกวดตาดคำว่ากวดตาดกับกวดร้านบัตรนี่มันเป็นความหมายเดียวกันนะครับผมสิพาขึ้นมาข้างบนห้องกับสิ่งนี้เจ้าหน้าที่นะครับซึ่งรักษาความปลอดภัยนะครับอำนวยความสะดวกคอยอำนวยความสะดวกให้ครับผู้ที่มาท่องเที่ยวนะครับเจ้าหน้าที่ครับเจ้าอันนี้กับเจ้าหน้าที่อีกท่านหนึ่งครับบอนิพนธ์คำตะกร้าครับอันนี้กับเจ้าหน้าที่ป่ะครับนี่เป็นมุมด้านบนของน้ำตกเนาะเป็นน้ำที่สวยงามมากครับสดชื่นมากอันนั้นผู้คนมาท่องเที่ยวเป็นเบื้องนอกเย็นสบายครับเย็นตาเย็นหูเย็นตาดีอันนี้เจ้าหน้าที่เขาอันนี้เป็นเจ้าหน้าที่เนาะเอาผมพอดีเพิ่นกระเจียให้ข้อมูลเอาถือโอกาสให้ข้อมูลพันช่องทีมงานบ้านน้ำเนาะครับเนาะอันนี้ก็เจ้าหน้าที่เขานะครับเนาะครับเจ้าหน้าที่ช่องเชิญครับพี่ครับแรงหัวหน้ามันเห็นมันบอกว่าโอ้เก่งนะครับอันนี้โอ้ใส่สุดร้ายเดียวกันเลยเนาะกับเจ้าหน้าที่พิธีกรเขาโอเคครับ3 2 1 action ครับตอนนี้ผมก็พาพี่น้องมาทอดน้ำตกหลังจากว่าพบเจ้าหน้าที่แล้วที่ข้อมูลเบื้องต้นของบางคนยังโมลูเท่าไหร่ครับเดี๋ยวมาขอความรู้จากเจ้าหน้าที่ว่าน้ำตกนี่ตั้งที่ใสหลักการแต่ละปีนี่ครับเที่ยวหลายรอบอาจจะการนอกจากตรงนี้นะขึ้นไปนี่พัดขึ้นไปเป็นอย่างครับเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่มาให้ความรู้ตรงนี้ครับตกตาดโตนตั้งอยู่อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิห่างจากตัวเมืองประมาณ21 กิโลอ๋อครับปกตินี่นักท่องเที่ยวหลายป่ะครับนักท่องเที่ยวก็จะเกิดมาประมาณช่วงหน้าร้อนตาถึงพฤษภาครับแล้วก็น้ำเข้าเนี่ยจะไหลตลอดปีป่ะครับน้ำไหลตลอดทั้งปีครับนักท่องเที่ยวช่วงนี้นักท่องเที่ยวเริ่มมาแต่ปีนี้มันแรงน้ำก็คือที่เห็นนะครับน้ำมันแรงน้ำก็อาศัยน้ำจากเขื่อนลำปะเท้าครับปล่อยลงไม้คนเล่นช่วงหน้าแรกอ๋อแสดงว่าพื้นที่น้ำตกตาดโตนนี่เชื่อมกับเขื่อนลำปะเท้าเขื่อนลำปะเท้าที่อยู่ด้านบนครับไปแล้วก็ลงไปก็เป็นน้ำตกที่กันเป็นบ่ครับลงไปก็ผมเห็นตกแล้วก็เห็นตกนี้จุดเดียวที่นี่
ปกติกันสิคนหลายวันหยุดนะครับเนาะมันอยู่มันปกติก็บ่หลายเท่าไหร่ ถ้าช่วงนี้ช่วงหน้าฝนมีกันที่หลายเฉพาะช่วงวันเสาร์อาทิตย์มันหยุด ครับ ถ้าช่วงหน้าแรงก็ยิ่งขายตลอด สำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวนี่ก็อยากให้ทั้งเจ้าหน้าที่นี่ฝากอย่างไรบ่ครับว่าต้องเตรียมตัวอย่างแน่หรือว่าเข้ามาแล้วเขาต้องขยะเอามาแล้วก็ต้องเอากลับจังซี่ครับ ครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวในอุทยานแห่งชาติตาดโตนนะครับฝากเรื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดน้ำเข้ามาครับแล้วก็เรื่องพวกขยะครับช่วยกันน้ำออกไปนะครับน้ำมาแล้วก็น้ำออกไปกลับไปบ้านจะดีครับช่วยกัน เก็บช่วยกันครับมันจะดีได้สะอาดยิ่งขึ้นไปครับ ครับนี่นะฮะเขามาเที่ยวพี่น้องเขามาเที่ยวธรรมชาติเขามาชมธรรมชาติครับสิ่งที่เขาถือเขามากอะให้ถือที่ตัวไปแล้วนะครับเนาะช่วยกันรักษาบ่แม่นว่าอาศัยแต่เจ้าหน้าที่อย่างเดียวบ่ได้ครับ เขาก็ต้องเขาก็หน่อย ครับเขาก็ต้องรักษาธรรมชาติช่วยกันครับ ดูรักช่วยกันครับ ครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับนี่ครับ นะครับหลังจากบอลนิพนธ์คำตะการได้ให้ข้อมูลเนาะเดี๋ยวเขาสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศกันนะครับว่า เพราะว่า ความสวยงามของน้ำตกเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปสัมผัสเบิ่งสัมผัสว่าน้ำจะมีความเย็นส่ำใดนะครับเนาะโอ้โหครับพี่น้องน้ำจืดนะครับเป็นน้ำที่สดชื่นนะครับคิดอยู่ครับ นะครับเป็นน้ำที่สดชื่นมากๆครับเป็นมันซึ่งน้ำตกนี่จะแตกต่างกับน้ำทะเลก็คือน้ำทะเลที่เขาเดี๋ยวเบิ่งนี่ที่ผมเคยไปอยู่ระยองนะครับไปเฮ็ดงานอยู่ระยองแล้วก็เคยไปเที่ยวอยู่ระยองน้ำทะเลเขาเบิ่งเป็นแต่สดชื่นอยู่เด้ครับเบิ่งแล้วมันสวยงามตาไหมครับสีฟ้าอำตามครับแต่เวลาเขาไปเล่นอีหลีแบบว่ามันเหนียวไหมครับบ่คือจังน้ำจืดเขานี่สดชื่นเอาว่าไงมันสดชื่นครับอ่ะเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องเขาไปเบิ่งบรรยากาศกันยาวๆนะครับนี่นะครับก็ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่เพิ่นนะครับอำนวยความสะดวกนะครับแล้วก็อนุรักษ์ช่วยกันทำความสะอาดช่วยกันรักษาความปลอดภัยนะครับเบิ่งแยงพี่น้องที่มาเที่ยวกันนะครับเพิ่นอยากฝากถึงพี่น้องเด้อผู้ใดมาเที่ยวน้ำตกตาดตนหรือว่าไปเที่ยวธรรมชาติหม่องใดนะครับก็ช่วยกันนะครับสิ่งที่เฮานำเข้ามาก็ให้นำออกไปก็คือเรื่องของเศษขยะนะครับแอลกอฮอล์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพิ่นอยากกำชับมากๆเลยคือบ่อยากให้นำเข้ามาดื่มแต่ก็ห้ามก็ได้อยู่แต่ว่าหั่งก็บ่ได้ถึง 100% นะครับก็อยากฝากถึงพี่น้องที่มาเที่ยวก็อยากลดนะครับช่วยกันไปก็คืออยากให้น้ำแอลกอฮอล์เข้ามานะครับนี่คือความปรารถนาดีกับเจ้าหน้าที่เพิ่นนะครับอันนี้จะเป็นต้นน้ำนะครับต้นน้ำที่ไหลมาจากเขื่อนลำปะเทาหรือว่าน้ำปลาพร้อมนะครับถ้าฤดูฝนก็จะมีน้ำปลาพร้อมแต่ว่าฤดูแล้งก็สิอาศัยน้ำจากเขื่อนลำปะเทาว่าซั่นครับผมก็บ่รู้จักดอกว่าอยู่ไสลำปะเทาก็ได้ให้ข้อมูลให้บ่หลายเนาะสิพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศซื่อๆครับเบิ่งบรรยากาศรอบๆความสดชื่นความเย็นความสวยงามนะครับนี่คือนักท่องเที่ยวเพิ่นมาเที่ยวกันมาจากต่างจังหวัด